ตั้งกล้องนะครับทีนี้เดี๋ยวจะตักดินให้ดูเวลา10 ล้อจะถอยกับเอาดินแล้วก็ตักดินรอไว้เลยเราต้องบังคับคอนโทรลวาล์วทั้งมือซ้ายมือขวาให้มันแมทกันครับเราได้ที่จะให้ก็จอดแล้วก็บีบแต่ครับส่งสัญญาณจะจอดแล้วก็ตัดระวังอย่าให้โดนรถนะครับพอขับไปขับมาแล้วคุณก็จะรู้เองว่าควรจะคอนโทรลวาล์วตัวไหนเท่าไหร่ประสบการณ์จะสอนเราเองครับผมทางที่จะไปลงมันไม่ค่อยดีครับตักให้ไปน้อยๆเดี๋ยวแต่ทางนะครับถ้าทางมันไม่ค่อยดีวิ่งไม่ค่อยได้เดี๋ยวรถจมแล้วก็ให้น้อยๆไปก่อนพอได้ครบแล้วก็ส่งสัญญาณบีบแต่เดี๋ยว10 ล้อก็จะออกครับสาธิตก็บอกอีกทีนึงนะครับคอนโทรลวาล์วข้างซ้ายถ้าดันออกตัวนี้จะออกนะครับดึงเข้านี่จะเข้าตัวแขนเบี่ยงซ้ายจะสวิงซ้ายเบี่ยงขวาจะสวิงขวาคอนโทรลวาล์วข้างขวาดันมาทางซ้ายมือจะเข้าผลักทางขวามือจะออกถ้าดันเดินหน้าแขนจะลงถ้าดันถอยหลังจะขึ้นนี่ครับมาอีกแล้ว
ครับผม